เสียงอ่านหนังสือราฟาราฟีบทที่6ตอนพายุน้ำแข็งเธอเป็นใครและขึ้นมาทำอะไรข้างบนนี้เสียงแรกหลุดลอดออกมาจากหมวกปลายแหลมของชายลึกลับผมชื่อราฟาราฟีฮะคือผมจะขึ้นไปจับแมลงทับสีทองเพื่อเอาไปรักษาแม่ฮะลาฟาตอบเสียงสั่นในขณะที่สายตาแอบสังเกตเห็นแหวนเงินวงใหญ่สลักเป็นรูปตัวแอลสวมที่นิ้วกลางมือขวาของชายลึกลับคนนั้นลาฟาลาฟี่เหรอชายลึกลับทวนชื่อเขาเบาๆก่อนจะค่อยๆยกมือชี้ไปที่เจ้าวิกลี่แล้วกระต่ายตัวนั้นล่ะมันชื่อวิกลี่ฮะลาฟาค่อยๆหยิบย่ามขึ้นมาสะพายสายตาจ้องมองชายลึกลับตาไม่กระพริบผมต้องไปแล้วฮะแล้วคุณเป็นใครมาทำอะไรบนนี้เหรอฮะข้าเป็นพระชายลึกลับยกมือขึ้นมาลูบไม้กางเขนที่คล้องคอเมื่อกี้เธอพูดถึงแมลงทับสีทองใครเป็นคนบอกเธอเรื่องนี้คือคุณลบแมรี่บอกว่าแมลงทับสีทองอยู่บนยอดเขาฮะแล้วผมต้องรีบไปจับมันเพื่อเอากลับไปรักษาแม่ลาฟาทำน้ำเสียงเชิงวิงวอนแม่เธอเป็นอะไรล่ะชายลึกลับถามด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปแม่ผมถูกงูพิษกัดฮะหมอผีที่หมู่บ้านบอกผมว่าแม่โดนเวทมนต์ดำทำร้ายหมอผีเลยใช้ให้ผมรีบมาหายาไปรักษาแม่ฮะราฟาทำสีหน้าเหมือนจะเพิ่งคิดอะไรออกเกือบลืมไปฮะหมอผีบอกว่าเวทมนต์ดำนั้นถูกทำโดยฝีมือของพวกนักบวชลาฟาหยุดชะงักทันทีที่นึกขึ้นได้ว่าชายลึกลับที่ยืนอยู่ตรงหน้าเพิ่งจะแนะนำตัวเองว่าเป็นพระคือผมต้องรีบไปแล้วฮะนักบวชเดรัจฉานใช่ไหมที่เธอกำลังพูดถึงลาฟาสะดุ้งเฮือกเมื่อชายลึกลับพูดคำนี้ออกมาราฟาแทบจะก้าวขาไม่ออกเพราะกำลังคิดว่าชายลึกลับคนนี้ความจริงแล้วอาจจะเป็นพวกนักบวชเดรัจฉานที่ใช้วิชามนต์ดำทำร้ายแม่เขาก็ได้เธอจงระวังตัวให้มากๆนะข้างบนนั้นน่ะมันอันตรายชายลึกลับพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยราฟาไม่แน่ใจว่านั่นเป็นคำขู่หรือว่าคำเตือนจากชายลึกลับกันแน่ขอบคุณฮะผมต้องไปแล้วนะฮะแล้วเจอกันนะฮะราฟาไม่แน่ใจว่าอยากจะเจอชายลึกลับคนนี้อีกครั้งหรือเปล่าหรือแค่พูดไปตามมารยาทเท่านั้นเราได้เจอกันแน่นอนราฟาชายลึกลับยกมือขึ้นแตะหน้าผากแล้ววนลงมาแตะที่อกข้างซ้ายแล้วไปแตะที่อกข้างขวาเป็นการทำมือให้เป็นรูปไม้กางเขนเหมือนกิริยาที่พวกบาทหลวงชอบทำเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระเจ้าลาฟารีบถอดสร้อยออกมาจากคอแล้วเอาไปคล้องคอเจ้ากระต่ายวิกลี่อย่างรวดเร็วแล้วรีบปีนขึ้นไปขี่หลังมันและพุ่งทะยานออกไปโดยที่ชายลึกลับยืนมองตามตลอดจนลาฟาหายลับไปจากสายตาลาฟาควบเจ้ากระต่ายวิกลี่วิ่งไปตามเส้นทางที่เริ่มคดเคี้ยวขรุขระมากขึ้นเรื่อยๆเจ้าวิกลี่เริ่มวิ่งช้าลงจนในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนจากวิ่งมาเป็นเดินเพราะเจอแต่หลุมบ่อที่เต็มไปด้วยโคลนตลอดทางลาฟาตัดสินใจลงเดินโดยใช้มือจับสร้อยคอเจ้าวิกลี่เอาไว้แล้วค่อยๆเดินไปด้วยกันด้วยความระมัดระวังถ้าเป็นแบบนี้ตลอดทางนะฉันคงกลับไปช่วยแม่ไม่ทันแน่ๆเลยลาฟาทอดหายใจออกมาแต่เจ้าวิกลี่ไม่ได้สนใจเขาเลยสักนิดมันยังคงเดินนำหน้าเขาไปเรื่อยๆราฟาแหงนหน้าขึ้นมองไปบนยอดเขาที่อยู่ไกลลิบเขาต้องแปลกใจ
เมื่ออยู่ดีๆท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีจากแสงสีทองสุกใสกลายเป็นสีเทามืดครึ้มลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเฮ้ยนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยลาฟาอุทานออกมาขณะที่เงยหน้ามองท้องฟ้าที่กำลังเล่นมายากลกับเขาฉับพลันก็บังเกิดสายฟ้าแลบละคนเสียงฟ้าร้องดังอึกกระทึกคึกโครมสนั่นหวั่นไหวทำให้เจ้ากระต่ายวิกฤตเริ่มมีอาการหวาดกลัวขึ้นมาทั้งราฟาเองก็เช่นเดียวกันเขาอยู่ในอาการที่ไม่ต่างกันกับเจ้ากระต่ายวิกฤตทันใดนั้นบริเวณยอดเขาท้องฟ้าเริ่มตกผลึกใสเหมือนก้อนสารส้มขนาดมหึมาที่ลอยตัวอยู่บนอากาศราฟาเหลือบมองลงไปที่เบื้องล่างเขามองเห็นหมู่บ้านดิยอร์กแลนด์อยู่ไกลลิบๆแต่ปรากฏว่าท้องฟ้าและอากาศตรงบริเวณนั้นสดชื่นแจ่มใสไม่เหมือนท้องฟ้าบนยอดเหนือเขาที่อยู่เหนือศีรษะของเขาในตอนนี้ที่กำลังตกผลึกเป็นก้อนน้ำแข็งและส่งเสียงร้องดังโครมโครมละคนกับสายฟ้าแลบดูแล้วน่ากลัวจนตัวสั่นฉันเกลียดไอ้หลุมบ้าพวกนี้จังเลยให้ตายสิมันทำให้ฉันเสียเวลาจริงๆลาฟาเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นด้วยจิตใจที่เริ่มกระวนกระวายเวลาผ่านไปไม่นานนักท้องฟ้าที่มืดครึ้มและตกผลึกก็ค่อยๆเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างราฟาได้ยินเสียงเหมือนมีวัตถุกระทบกันเขาหยุดเดินและตั้งใจฟังที่มาของเสียงนั้นฉับฉับฟุบฟุบชึกชึกชึกก้อนน้ำแข็งที่เกาะตัวกันเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่พอๆกับนิ้วโป้งโดยมีปลายที่แหลมคมเริ่มพากันล่วงหล่นจากท้องฟ้าลงมาสู่พื้นโดยที่ปลายแหลมของมันปักลงเชือดเฉือนผิวดินเสียงดังฉับฉับฟุบฟุบต้นไม้สูงใหญ่หลายต้นโดนก้อนน้ำแข็งเจาะและขูดจนเกิดเสียงดังสวบสวบใบไม้ที่โดนปลายน้ำแข็งบาดฉีกขาดปลิวว่อนล่วงกระจุยกระจายวีดวีดเจ้าวิกลี่วีดร้องเสียงแหลมออกมาด้วยความเจ็บปวดเมื่อก้อนน้ำแข็งปักเข้ากลางหลังอย่างจังโอ้ยลาฟาร้องเสียงหลงตามมาติดๆเมื่อโดนปลายน้ำแข็งก้อนหนึ่งปักทะลุเสื้อเข้าตรงที่หัวไหล่เฮ้ยเราต้องหาที่หลบแล้วลาฟาตะโกนใส่เจ้าวิกลี่พร้อมกระชากสร้อยออกจากคอของมันเจ้าวิกลี่กลายร่างเป็นกระต่ายน้อยในบัดดลพร้อมกระโดดโยงโยงวิ่งตามลาฟาไปติดๆลาฟารีบวิ่งเข้าไปหาที่กำบังใต้โคนต้นไม้ใหญ่เขาวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตแต่แล้วก็พลาดเหยียบลงไปในหลุมโคลนทำให้เขาเสียหลักเขารีบเอามือตะกุยอากาศแต่ไม่สามารถทรงตัวเอาไว้ได้จึงหกล้มหน้าคว่ำฟาดลงไปกับพื้นดินอย่างแรงย่ามของราฟาถูกเวียงหลุดลอยออกไปข้างตัวข้าวของในย่ามกระเด็นกระดอนออกมาล่วงกระจายเต็มพื้นขวดแก้วที่ภายในมีไส้เดือนสีดำกลิ้งไปกระแทกก้อนหินจนแตกเสียงดังเพลงทันใดนั้นเองเจ้าไส้เดือนตัวสีดำที่เคยนอนขดอยู่ในขวดแก้วบัดนี้เมื่อมันได้รับอิสระมันก็ค่อยๆกลายร่างเป็นหนอนยักษ์หน้าตาน่ากลัวตัวมันยืดยาวออกและขยายใหญ่ขึ้นขนาดของมันพอๆกับแม่วัวขุนตัวใหญ่มันหันหน้ามามองราฟาพลางสยะยิ้มให้พร้อมกับสูดลมหายใจเสียงดังฟูดฟาดฟูดฟาดเสียงดังราฟาตกใจตัวกลัวจนแทบซะไม่มีแรงกระดิกตัวเมื่อเห็นเขี้ยวอันใหญ่โตและแหลมคมของมันเจ้าไส้เดือนมันเริ่มใช้ฟันอันแหลมคมของมันขุดคุ้ยพื้นดินอย่างรวดเร็วและรุนแรงเศษดินที่ถูกมันคุ้ยสะบัดกระเด็นกระจายไปทั่วบริเวณเสียงดังสวบสาบสวบสาบ
ลาฟาเริ่มตั้งสติได้ เมื่อเขาพยุงตัวขึ้นมาจากหลุมโคลนก็พุ่งตัวเข้าไปหลบที่ใต้ต้นไม้ใหญ่โดยมีเจ้าวิกลี่วิ่งตามมาติดๆลาฟารู้สึกแสบแปลบที่กลางหลังเขาเอามือไปลูบคำดูปรากฏว่ามีเลือดไหลคงเป็นเพราะหาฝนน้ำแข็งที่กระหน่ำทิ่มแทงข้างหลังตอนที่เขาล้มลงท่ามกลางหาฝนน้ำแข็งที่ยิ่งตกหนักและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เศษใบไม้ปลิวว่อนกระจายร่วงลงมาเต็มพื้นน้ำแข็งบางส่วนทะลุกิ่งไม้ลงมาปักตรงโคนต้นไม้ที่ลาฟาใช้เป็นที่กำบังเสียงดังฉับฉับโอ้ยแบบนี้ไม่ไหวแล้วเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วลาฟาร้องตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดและด้วยความกลัวจนตัวสั่นโปรดติดตามลาฟารัฟฟี่ตอนต่อไปได้ตอนที่7ขอบคุณครับ